สวัสดีครับวันนี้พบกับหมอกฤษณะนะครับวันนี้มีเคสคนไข้มีอาการปวดตึงคอบ่าไหล่สองข้างปวดเอวนะครับแล้วก็ปวดตึงขาเอาลงข้างล่างหมดเลยนะครับผมก่อนที่เราจะจัดกระดูกปรับโครงสร้างร่างกายนะครับเราต้องตรวจเช็คอาการก่อน1เรื่องของกล้ามเนื้อ2เรื่องของกระดูกนะครับแล้วก็สไลด์ขึ้นนะครับตรงนี้นะคะ1 2 3 4 5นะฮะ5 กับ 6นะฮะมีร่องที่บุ๋มลงไปตัวนี้จะกด7นะครับแล้วกล้ามเนื้อสันหลังมันจะขึ้นมาแล้วก็แข็งนะด้านขวานะครับด้านซ้ายจะมีอาการที่ต่ำลงนะครับเป็นกล้ามเนื้อที่ตึงนะครับโอเคครับเดี๋ยวหมอจะคลายกล้ามเนื้อก่อนนะครับสไลด์ลงนะจนถึงก้นนะถึงเอวคลายกล้ามเนื้อช่วงสะบักแล้วก็บ่านะครับใช้นี่หัวแม่มือสไลด์นะครับสไลด์ขึ้นตามร่องสะบักทำให้รู้สึกว่ามีความนิ่มนะ2-3 รอบ 4-5 รอบนะหรือขึ้นอยู่กับความตึงของกล้ามเนื้อแต่ละคนนะทำทั้ง2 ข้างนะครับใช้หัวมือดันนะดันค่อยดันเปิดปีกสะบักนะครับเห็นสะบักขึ้นมานะตอนร่องนี้จะใช้หัวมือไล่ประคองตรงไหนด้านหน้านิดนึงก็จะดันสะบักให้ขึ้นมานี่ครับนี่ครับก็ยืดสะบักขึ้นมาสะบักใช้เกาะแล้วก็ดึงหมุนครับครับผมมือไขว้หลังนะครับใช้มือดันหัวไหล่ด้านหน้านะเมื่อสะบักเปิดขึ้นมานะใช้หัวมือสไลด์นะครับแล้วก็ดึงสะบักเดินให้มาแล้วก็ดึงแล้วก็หมุนเป็นโรเตชันนะการหมุนหน้าหรือหลังครับได้หมดครับ2-3 รอบแล้วก็ยืดครับจะแก้การตึงสะบักได้ดีนะแก้การตึงสะบักได้หายใจออกครับผ่อนคลายรีแลกซ์อีกครั้งหนึ่งโอเคหายใจเข้านะครับหายใจออกครั้งหนึ่งโอเคดีมากโอเคค่อยผ่อนคลายนะครับโอเคก็กดที่เอวไว้นะครับดึงมือเป็นการยืดแล้วก็ดึงหลังจะมีเสียงครับผมด้านผ่อนคลายนะครับ
ตำแหน่งที่โทรสิกนะครับคนไข้ลงมาเลยคนไข้มาแกงนะครับคนไข้เยี่ยมเห็นไหมนั่นนะครับโอเคให้ก็หน่อยนะครับอย่างนี้พอไหวเนาะคนไข้นะครับโอเคโอเคเยี่ยมหนึ่งครับสองครับอีกครั้งหนึ่งยืดหน้าอกเยี่ยมก้มนะครับก้มนะครับโอเคเป็นไงบ้าง สบายตัวมากเลยค่ะ เบามากเลยค่ะ นะล้มตัวลงมาเลยนะล้มนะโอเควางโอเคมาสอดเข้านะสอดขานะค่อยๆยืดนะครับทิ้งตัวลงมาเลยโอเค